สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่จะพาพวกเราไปสำรวจเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแต่บอกเลยว่าหลายคนมักจะมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายนั่นก็คือกลไกการทำงานของจิตใจพวกเราเองนี่แหละครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจหลักการที่มาจากแหล่งข้อมูลอย่างสติปัฏฐานสูตรซึ่งฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยมันคือคู่มือการใช้งานจิตใจที่ทรงพลังมากๆที่จะพาพวกเราเดินทางเข้าไปงัดแงะกลไกความนึกคิดของเราเองแบบหมดเปลือกเลยครับเอาละครับลองมาเริ่มเจาะลึกด้วยคำถามนี้กันพวกเราเคยสังเกตไหมครับว่าใจของเราเนี่ยไม่เคยหยุดคิดเลยจริงๆตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้าอาบน้ำเดินทางทำงานหรือแม้แต่ตอนกำลังจะหลับตาลงสมองของเราก็ยังคงวิ่งวุ่นทำงานตลอดเวลาแบบไม่มีพักเบรกนี่คือความจริงสากลเลยนะครับและเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่ต้องเจอในทุกๆวันครับเข้าสู่ประเด็นแรกกันเลยครับกับเรื่องของมหาสมุทรแห่งความคิดแหล่งข้อมูลของเราเปรียบเทียบภาพความวุ่นวายในหัวไว้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าความคิดมนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนคลื่นในมหาสมุทรเลยครับมันซัดเข้ามาเรื่อยๆไม่มีวันหยุดและที่สำคัญกว่านั้นคือเราไม่สามารถไปบังคับหรือกดปุ่มสั่งห้ามไม่ให้มันเกิดได้เลยการที่เรามีความคิดผุดขึ้นมาตลอดเวลาไม่ใช่ข้อบกพร่องหรือความผิดปกตินะครับมันเป็นธรรมชาติสุดๆแต่ความท้าทายจริงๆมันอยู่ที่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายและคลื่นที่ถาโถมพวกนี้เราจะรักษาสมดุลและเฝ้ามองมันอย่างสงบได้ยังไงต่างหากล่ะครับและนี่คือประโยคเด็ดจากแหล่งข้อมูลที่เป็นหัวใจสำคัญเลยครับปัญหาได้ไม่ได้อยู่ที่เรามีความคิดแต่อยู่ที่เราไม่รู้ตัวว่ากำลังคิดใช่ครับพอเราไม่รู้ตัวใจเราก็จะถูกคลื่นความคิดพวกนี้พัดพาไปอย่างง่ายดายเลยพอคลื่นพัดไปเรื่องอดีตเราก็เศร้าพัดไปเรื่องอนาคตเราก็กลัวหรือพอเผลอไปคิดเปรียบเทียบกับคนอื่นเราก็เป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีพวกเรามักจะจมน้ำไปกับคลื่นพวกนี้โดยไม่รู้ตัวเลยครับซึ่งก็นำพวกเรามาสู่จุดเปลี่ยนสำคัญครับสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับตรงนี้ก็คือทางออกของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้มันคือเครื่องมือที่เรียกว่าสติครับสติคือความระลึกรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันโดยไม่ต้องไปพยายามห้ามหรือกดทับอารมณ์เอาไว้แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเท่านั้นเองลองนึกภาพเวลาคนพูดจาไม่เข้าหูสิครับปกติเรามักจะปรี๊ดแตกทันทีใช่ไหมเรากลืนกินอารมณ์นั้นและกลายเป็นคนขี้โมโหไปเลยแต่ถ้าเรามีสติในเสี้ยววินาทีนั้นปฏิกิริยาจะเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเราจะแค่เห็นว่าความโกรธกำลังเกิดขึ้นในใจแฮะนี่คือการเปลี่ยนผ่านทางจิตวิทยาที่ยิ่งใหญ่มากนะครับจากการที่เราเป็นอารมณ์นั้นกลายมาเป็นแค่ผู้เฝ้ามองอารมณ์แทนทีนี้เรามาดูกลไกแห่งความระลึกรู้กันบ้างครับทฤษฎีเบื้องหลังบอกไว้ชัดเจนเลยครับว่าสติไม่ใช่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่เป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนได้เหมือนหัดว่ายน้ำหรือเข้ายิมออกกำลังกายนั่นแหละครับและนี่คือเสาหลักทั้ง4ของการฝึกสติหรือที่รู้จักกันในชื่อสติปัฏฐาน4ครับฐานแรกคือกายคือรู้ความเคลื่อนไหวเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินฐานที่2คือเวทนาคือรู้ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆฐานที่3คือจิตคือรับรู้สภาพใจตอนนั้นฟุ้งซ่านสงบหรือโลภและฐานที่4คือธรรมหรือการรับรู้สภาวะธรรมชาติในใจจะเห็นเลยนะครับว่ากรอบแนวคิดโบราณนี้มันตั้งอยู่บนความเป็นจริงและจับต้องได้มากๆครับแหล่งข้อมูลมีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆครับเขาบอกว่าใจของเราเปรียบเหมือนม้าป่าที่พยศส่วนสติก็คือเชือกบังคับม้าลองคิดดูสิครับถ้าไม่มีเชือกม้าก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปตามอารมณ์ไร้ทิศทางแต่ถ้ามีเชือกหรือมีสติเอาไว้ม้าอาจจะยังวิ่งอยู่นะครับแต่เราก็ควบคุมและประคองมันได้อย่างนุ่มนวลใจของเราก็จะอยู่ภายใต้การดูแลอย่างปลอดภัยครับเรามาดูต่อครับว่าพื้นที่ฝึกซ้อมหรือการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราจะเป็นยังไงได้บ้างหลายคนคิดว่าการปฏิบัติธรรมต้องหนีความวุ่นวายไปนั่งหลับตาอยู่บนยอดเขาเงียบๆทำลึกๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยการเจริญสติเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาครับตื่นเช้ามาดื่มน้ำก็แค่รู้ว่ากำลังดื่มเดินออกกำลังกายก็รู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้นหรือแม้แต่ฟังเพลงก็รู้ว่าใจเราชอบหรือไม่ชอบเพลงนั้นแค่นี้เองครับทุกการกระทำธรรมดาในชีวิตประจำวันเป็นสมอเรือให้ความรู้สึกตัวของเราได้หมดเลยสมองของพวกเราเนี่ยเก่งมากเลยครับเรื่องการสร้างหนังดราม่าจิตที่กังวลมักจะฉายภาพอนาคตที่เลวร้ายสุดๆทั้งที่มันยังไม่เกิดเลยแต่ใจเรากับสั่นกลัวไปล่วงหน้าซะแล้วแต่ถ้าเราดึงสติกลับมาได้เราจะเริ่มรู้ทันว่านี่มันก็เป็นแค่ความคิดเรื่องอนาคตนี่นาพอเราจับไต่มันได้แบบนี้มันเป็นการริบอำนาจของความกลัวทำให้ความกังวลนั้นฝ่อลงไปเองโดยธรรมชาติเลยแหละครับประเด็นสำคัญที่สุดคือการลงมือทำครับลองมาดูขั้นตอนกิจวัตรแค่5นาทีที่ใครๆก็ทำได้กัน 1. เลยนั่งในท่าที่สบาย 2. รู้ลมหายใจเข้าและออก 3.
ถ้ามีความคิดแทรกขึ้นมาก็แค่สังเกตเห็นมันโดยไม่ต้องไปหงุดหงิดใส่ตัวเอง และ 4. ค่อยๆดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวลเป้าหมายไม่ใช่การพยายามทำให้หัวโล่งกว้างแบบไร้ความคิดนะครับแต่คือการรู้ตัวทันทีในจังหวะที่ใจมันเผลอลอยออกไปต่างหากแน่นอนครับช่วงแรกอาจจะท้าทายหน่อยเพราะใจเราเคยชินกับการล่องลอยมาตลอดชีวิตแต่การฝึกฝนเปรียบเหมือนหยดน้ำครับทีละหยดสะสมไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็เต็มภาชนะได้เชื่อไหมครับสมมุติวันนี้ใจเผลอคิดไป100 ครั้งแต่เรารู้ทันได้สัก10 ครั้งนั่นคือความก้าวหน้าที่มหาศาลแล้วนะครับความสม่ำเสมอนี่แหละที่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อของสติให้ฟิตปังขึ้นเรื่อยๆและผลลัพธ์ของทั้งหมดนี้ก็คืออิสรภาพในใจครับเมื่อเราฝึกจนชำนาญเราจะค้นพบกฎธรรมชาติที่ลึกซึ้งมากๆที่เรียกว่าอนิจจังหรือความไม่เที่ยงครับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดความกลัวหรือแม้แต่ความสุขมันเกิดขึ้นอยู่แค่ชั่วคราวแล้วก็จางหายไปรากเหง้าของความทุกข์เกิดจากการที่เราขาดสติแล้วไปยึดติดกับความรู้สึกชั่วคราวพวกนั้นราวกับว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดกาลการไปยึดติดเนี่ยแหละครับที่สร้างความดิ้นรนในใจเราแต่ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนก่อนนะครับการมีสติไม่ใช่เวทมนต์วิเศษที่จะเสกให้ปัญหาชีวิตหายวับไปคนที่มีสติก็ยังเจอเรื่องยากๆหรือความผิดหวังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะครับแต่มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเข้ามากัดกินจิตใจเราจะเห็นความทุกข์เป็นแค่สภาวะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้เหมารวมว่ามันคือตัวตนของเราครับมีประโยคที่ลึกซึ้งมากจากแหล่งข้อมูลที่สรุปเรื่องนี้ไว้ครับเขาบอกว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการพยายามจากการโลกภายนอกแต่เกิดจากการรู้เท่าทันโลกภายในพอเราตระหนักได้ว่าความคิดและอารมณ์ไม่ใช่ตัวเรามันเป็นแค่แขกที่แวะมาเยี่ยมเยียนความยึดมั่นถือมั่นก็จะค่อยๆ คลายลงนำไปสู่อิสรภาพทางความรู้สึกอย่างแท้จริงครับเอาละครับวันนี้พวกเราก็ได้เห็นกลไกการทำงานของใจและเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างสติกันไปแบบจัดเต็มแล้วก่อนจากกันไปขอทิ้งท้ายด้วยคำถามท้าทายสนุกๆครับในครั้งต่อไปที่ใจของพวกเราเผลอลอยไปหรือมีอารมณ์เข้ามากระทบในวันนี้พวกเราจะลองหยุดพักสักวินาทีแล้วถอยออกมาเป็นแค่ผู้เฝ้ามองความคิดเหล่านั้นเฉยๆได้ไหมครับลองเอาไปทดลองใช้กันดูนะครับรับรองว่าน่าทึ่งแน่นอนและพบกับการเจาะลึกเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ